ายฟันวันนี้ผมกลับมาที่คณะสถาปัตย์จุฬานะครับก็เป็นที่ที่ผมเรียนจบมาครับที่คณะสถาปัตย์เนี่ยครับเราเพิ่งได้รับข่าวดีเพราะว่าห้องสมุดใหม่ของคณะเราครับเพิ่งไปคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับ1ของโลกนะครับในหมวด Library หมวดห้องสมุดนะครับจาก Interior Design Magazine นิวยอร์กครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ออกแบบแล้วนะครับพี่ทวิตรีวัชราภัยเทพาคำหรือว่าพี่ตี้จาก Department of Architecture ครับสวัสดีครับพี่ตี้ครับขอบคุณมากเลยนะฮะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันครับยินดีค่ะครับคือต้องบอกก่อนว่าห้องสมุดที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเคยเห็นจากสื่อต่างๆเนี่ยงบในการก่อสร้างนี่มัน90 ล้านเลยนะพี่ค่ะจุดเริ่มต้นแนวคิดในการที่จะออกแบบห้องสมุดนี้เนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงครับจริงๆก็เริ่มจากทางคณะก่อนนะคะก็คือว่าทางคณะก็เห็นว่าห้องสมุดที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มเก่าแล้วก็ทางคณะเองก็เล็งเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนยังใช้ห้องสมุดเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ามันควรจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงแล้วทางคณะก็เลยคุยกับพี่ที่เป็นศิษย์เก่าก็คือพี่เสริมศิลป์สมาลาภาแล้วก็เห็นตรงกันว่ามันน่าจะปรับปรุงแล้วพี่เสริมศิลป์เนี่ยก็ใจดีมากบริจาคงบประมาณสำหรับการปรับปรุงนะคะเสร็จแล้วทางคณะทางพี่เสริมศิลป์แล้วก็ทางผู้ออกแบบเนี่ยก็มานั่งคุยกันว่าห้องสมุดปัจจุบันเนี้ยโดยเฉพาะห้องสมุดของคณะสถาปัตย์มันควรจะเป็นยังไงมันจะเหมือนเดิมอีกไหมเพราะจริงๆด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปไลฟ์สไตล์ของน้องๆผมก็ว่าน้องๆอยากจะหางานดีๆก็เข้าเว็บไซต์เข้า Pinterest เข้าอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะแล้วหนังสือยังมีความสำคัญอยู่ไหมคะน้องเขายังเข้ากันอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยตอนแรกก็เป็นคำถามที่พี่ตั้งการเรียนรู้ของเรามันไม่ได้อยู่แต่ในหนังสือแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อ่ะก็ไม่ใช่คนหนังสืออ่านเงียบๆหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็มีไลฟ์สไตล์ที่มันต่างไปเราก็เลยเริ่มจากการที่มาคุยกับน้องๆนิสิตปัจจุบันรวมทั้งถึงน้องๆที่เพิ่งจบอะไรอย่างเงี้ยว่าเขามีความต้องการยังไงรวมถึงไปหาข้อมูลจากห้องสมุดอื่นๆเช่นในจุฬาของสมุดกลางว่าตอนนี้ความต้องการมันเป็นอะไรแล้วเราก็รวบรวมขึ้นมาเป็นความคิดทีนี้ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเนี่ยเราน่าจะขยายนิยามของห้องสมุดโดยเฉพาะห้องสมุดของคณะสถาปัตย์ไม่ใช่เป็นที่ที่เก็บหนังสือและอ่านหนังสือแค่นั้นแต่เราอยากให้มันเป็นเหมือนกับ Creative Incubator อะค่ะก็คือเหมือนเราอยากให้มันเป็นแหล่งบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ความรู้ทั้งหลายอ่ะมันมีทั้งหนังสือซึ่งเรามีรีซอสเยอะใช่ไหมคะแมกกาซีนแล้วมันก็มีอะไรอย่างอื่นไหมที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับนิสิตภายในพื้นที่ซึ่งจริงๆมันเล็กนิดเดียวเราอยากที่จะให้มันมีความหลากหลายของการใช้สอยที่คนจะเลือกได้ว่าเขาอยากจะมาทำอะไรอยู่ตรงไหนอยู่ในบรรยากาศที่มันมีความแตกต่างกันซึ่งจะทำให้เขาอยู่ที่นี่ได้เยอะขึ้นได้ในหลายโอกาสมากขึ้นจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนนิยามเลยแล้วก็เราออกแบบสเปซใหม่เพื่อให้มันรองรับกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ความเป็น Creative Incubator ก็คือมันมีการเชื่อมโยงกันของน้องๆที่เข้ามาด้วยใช่ไหมฮะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเป็น Exhibition ด้วยใช่ครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปฮะผมขอพูดถึงเรื่องภายนอกสั้นๆแล้วกันจากตรงนี้ที่ผมมองเห็นเนี่ยวัสดุคือมันเป็นอะไรพี่ผมมองคร่าวๆนี่นึกว่าเหมือนแบบพวกคอนเทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะพี่จริงๆวัสดุเป็นปูนปั้นเลยเหรอครับโอ้โหแล้วก็คือทำเป็นร่องขึ้นไปแบบนี้ใช่จริงๆอ่ะคือสิ่งที่เราอยากที่จะทำอ่ะเราจะเห็นว่าในคณะเราอ่ะมันมีอาคารที่เกิดขึ้นในหลายยุคหลายสมัยด้วยกันไอ้สิ่งที่เราสร้างขึ้นตอนนี้มันก็พูดถึงปัจจุบันสมัยณจุดที่เราสร้างมันมีความร่วมสมัยของปัจจุบันด้วยในขณะเดียวกันเราอยากที่จะให้มันไม่เยอะเกินไปคือมีความนิ่งมากประมาณนึงเพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะทำสิ่งที่มีความเรียบค่อนข้างน้อยแต่ก็ยังมีรายละเอียดของพื้นผิวของผิวสัมผัสครับผมก็ถือว่ามุมนี้ก็เป็นมุมที่เราเห็นช่องเปิดนะครับที่มันเจาะ2ชั้นเลยแต่ว่าชั้นด้านบนนี่คือไม่ได้เจาะอาจจะเป็นเพราะprivate หรือเปล่านี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่ตี้พาขึ้นไปดูด้านบนครับโอเคครับผม
ชั้น2นะครับพี่ ค่ะ ชั้น2ของคณะเราคือชั้น1ของห้องสมุด เริ่ม โอ ห้อง เค ส นะ มุ ครั ด บ ที่ชั้นนี้ค่ะ เข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนห้องสมุดเลยพี่เพราะว่ามันไม่มีหนังสือทักเล่มเลยครับพี่ และที่สำคัญนี่มีการเปิดเพลงด้วยนะฮะ ใช่ ดูเหมือนเป็นพื้นที่แบบ co-working space เป็นแบบว่าที่มานั่งทำงานกันอะไรอย่างนี้ คือถ้ามีขายกาแฟก็จะเป็นฟีลเหมือนร้านกาแฟสมัยนี้นะ ใช่ ฮะจริงๆแนวคิดในการออกแบบชั้นนี้เป็นยังไงครับพี่ คือเพราะว่าจริงๆเรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ยบางทีคนมาห้องสมุดบางทีก็ใช้หนังสือบางทีก็ไม่ใช้ ครับ เราก็เลยอยากจะเปิดส่วนหนึ่งอ่ะให้มันเป็น co-working space แท้ๆเลยแล้วก็คุยกันได้เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงเปิดเพลงก็เพื่อให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะยังใช้เสียงได้นะ ก็คือ อะไรอย่างเงี้ย ตั้งใจแบบนี้จริงๆนะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึงที่สำคัญก็คือการที่เรายกหนังสือขึ้นไปไว้ที่เริ่มที่ชั้นถัดขึ้นไปอะ อ๋อ ค่ะ ครับ เป็นเพราะว่า อืม เราอยากให้คนน่ะเดินผ่านชั้นนี้โดยยังไม่ต้องมีตรวจกระเป๋าหรือว่าอะไรเลย ครับ ตรงพื้นที่เนี้ยที่เราอยากให้มันเกิดเป็น exhibition space ครับ เพราะฉะนั้นพอมี exhibition อืม อยู่ คนก็เดินผ่าน อ่า แบบไม่ได้ต้องไปแบบเดินไปที่ตรงไหนก็คือทำให้คนน่ะเห็นกัน ครับ อยู่ตลอดเวลา คือต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูกลางของคณะเราเลย ใช่ เป็น circulation หรือทางสัญจรหลัก ใช่ ที่คนจะเข้ามาแล้วก็มันจะมีเป็นโถงขึ้นไป ใช่ 4 ชั้นอย่างนี้นะครับ ค่ะ แล้วก็แค่คุณเข้าประตูกลางมาเดินขึ้นมา ก็จะเจอเลย ใช่ ตรงนี้เลย ซึ่งเท่ากับว่าคนนอกก็เข้ามาได้ด้วย เข้ามา ใช่ไหม ได้ ครับ ตรงนี้ใครๆก็เข้ามาได้ ครับ ใช่ แล้วก็อย่างที่เห็นคือมันมีโต๊ะรองรับเยอะมากจริง ใช่ ๆ คืออยากจะมานั่งได้แล้วก็ปลั๊กเปิ๊กอะไรมีให้หมดเลยนะพี่ ใช่ปลั๊ก ครับ นี่ต้องจำเป็นเลย ครับ ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่แอบเห็นคือโต๊ะมันมีล้อด้วยเหรอฮะ ใช่ค่ะ คือพร้อมรองรับ exhibition อย่างที่พี่ตี้บอกไว้ก่อน คือน้องเขาอยากจะแบบเอาไปไว้มุมนึงแล้วก็จัดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ใช่ คือสเปซเนี้ยเราอยากให้มันมีความ flexible สูงสุด ก็ ครับ คือว่ามันอาจจะบางทีมันก็จะเป็นco-working space บางที อืม จะเอามาจัดเรียงใหม่เป็น exhibition บางที ครับ อาจจะจัดเป็น group work หรือว่าอาจจะมี pin up มีการตรวจงานในนี้ก็ได้ อ่า ทำได้หลายอย่าง คืออาจารย์ก็ แล้ว ตรวจแบบในนี้ได้ แต่ใช่ค่ะมีก็มีอาจารย์มาตรวจแบบในนี้ โหดีมาก ซึ่ง เลย จ ฮะ ริงๆอ่ะมันดีตรงที่ว่าสมมติว่ามันมีกลุ่มเล็กที่ตรวจแบบเราสตูดิโอก็จะแบบ10 คนอะไรอย่างเงี้ย ครั ใช่ บ ไหมคะแล้วพอมันตรวจแบบกันอยู่อ่ะ มันก็อาจจะมีคนอื่นในคณะ อืม นิสิตของชั้นปีอื่นสตูดิโออื่น ครับ เดินผ่านแล้วเขาอาจจะสนใจแล้วหยุดยืนดูก็ได้ อ่า ทำให้มันเกิดปฏิสัมพันธ์กัน ครับ เราอาจจะมาดูว่ารุ่นพี่เขาออกแบบเป็นยังไงนะ ใช่ อะไรอย่างนี้ ของเรา ใช่ เจ๋งกว่าอะไรอย่างนี้ ครับ ใช่ค่ะ ทีนี้พอพี่พูดเรื่องความที่มันรองรับ exhibition เนี่ย ตรงกลางตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย อืม มันเป็นโครงเหล็กซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้าที่จะมาถ่ายอ่ะเห็นตามแบบสื่อต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าตรงนี้มันมีความพิเศษมาก อืม มีบันไดขึ้นไปด้านบนด้วย ตรงนี้มันออกแบบมาด้วยแนวคิดยังไงอะครับ พอเราเริ่มจากว่าเราอยากให้พื้นที่เนี้ยเป็น exhibition space ใช่ไหม ครั คะ บ มันเป็น system ที่รอให้คนมาทำอะไรกับมัน อ่า จริงๆ มันเป็น system เปล่า หรือถ้าตอนที่ยังไม่มีใครมาทำอะไรกับมัน อืม มันก็เป็นแค่โครงเปล่า ครับ ๆ จนกระทั่งเมื่อคนคิดว่า เราจะทำอะไรกับมันดีวันนี้เราจะมาเอาบอร์ดมาผูกกับมัน อืม เอาจอโปรเจคเตอร์มาฉาย ครับ เอาจอทีวีมาแขวนพรีเซนต์ไหมหรือว่าจริงๆดีเทลของมันเนี่ยเราทำให้มันมีดีเทลที่มีสล็อตที่จะสามารถ อ๋อ เอาบอร์ดไม้เนี่ยมาเสียบแล้ววางโมเดล อันนี้คือพี่เอาแผ่นไม้ ก็ด้ เสียบไป แล้วก็โชว์โมเดล ใช่ โชว์ชิ้นงานต่างๆ อะไรอย่างนี้ หรือใครจะใช่ ด้านหลัง ค่ะ ด้วย ใช่ ใช่ไหมครับ ด้านหลัง ใช่ ก็คือมีบอร์ดแล้วก็ เขา มัน ก็ ผูกไว้อยู่ ใช้ อะครับ ผูกเอา อ๋อเป็นโครงสร้างเปิดเพื่อให้คุณมาแบบ ใช่ ใส่ไอเดียใส่ความ creativity ได้ ใช่ แล้วก็นอกจากเนี้ยโครงเนี้ยพอจากตรงชั้นเนี้ยที่มันทำหน้าที่เป็น exhibition space หรือว่าเป็น flexible space ละ อืม มันยังทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของบันได อ๋อ ที่มันจะขึ้นเลื้อยขึ้นไปถึงชั้นข้างบน อืม แล้วเดี๋ยวจะเห็นมันขึ้นไปรับพื้นชั้นบนสุดด้วย อ๋อค เป็น รับ โครงสร้างด้วย แล้วก็ อืม เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเห็นมันทำหน้าที่รองรับดิสเพลย์ของ อืม แมกกาซีนอะไรด้วย โอ้ คือมันทำหน้าที่หลายๆอย่าง คือจริงๆ โครงนี้โครงเดียวแต่ว่าก็เหมือนเป็นแกนหลัก แล้วก็ยิงยาวขึ้นไปเลย ใช่ ฟังก์ชันในแต่ละชั้นก็แตกต่างกันไปอีกด้วย ใช่ค่ะ เจ๋งมากเลยครับถามอีกนิดนึงเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในฮะคือเราจะเห็นว่า texture ของวัสดุเนี่ยมันเป็นแบบเปลือยดิบเลย ทั้งในส่วนของพื้นเสาไปถึงฝ้านี่โอ้โหโชว์โครงสร้างหมดเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ความตั้งใจในการออกแบบลักษณะนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ มันมีหลายเหตุผลด้วยกัน ครับ อย่างแรกก็คือที่เราพูดถึงว่ามันเป็นพื้นที่ตรงโดยเฉพาะชั้นเนี้ยเราอยากให้นิสิตสามารถที่จะรู้สึกฟีลฟรีที่จะทำอะไรกับมันก็ได้อะที่แบบ
จะแบบเอาอะไรมาผูกเอาอะไรมาห้อยมาแขวนเพราะฉะนั้นคือสมมติถ้าเป็นไม้ก็อาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวเป็นรอยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราอยากให้มันทนแล้วก็แบบทำเลยครับใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นคณะสถาปัตย์นะฟีลของมันก็รู้สึกอาร์คิเต็กหน่อยแล้วก็โชว์โครงสร้างโชว์ความเปลือยของวัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นผิวของวัสดุครับจากบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าตรงนี้มีการเจาะช่องเปิดด้วยพี่โชคดีที่ในคณะเราเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนเป็นคอร์ดแล้วก็เราเห็นต้นไม้สูงซึ่งผมเชื่อว่าเนี่ยคือนั่งอยู่บนชั้น3ก็ยังมองเห็นต้นไม้ได้นะพี่มุมนี้สวยมากนะครับตอนที่ออกแบบนี่เราตั้งใจจะต้องมีแบบการนำแสงนำไฟเข้ามาแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าใช่แล้วก็คิดว่ามันต้องมีช่องเปิดแล้วก็อาจจะอยากให้บางคนที่อยากจะแบบนั่งทำงานไปมองข้างนอกไปอย่างเงี้ยก็มีพื้นที่แบบนี้แล้วก็ให้แสงธรรมชาติเข้ามาเราก็เลือกที่จะเปิดฝั่งเนี้ยเพราะคอร์ด2ฝั่งมันไม่เหมือนกันคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มีต้นไม้เพราะฉะนั้นก็จะแบบร่มรื่นแล้วก็แดดก็ไม่เข้ามาครับคือจะว่าไปฝั่งนี้มันเป็นฝั่งที่ผมรู้สึกว่ามันจะเงียบกว่านะพี่เพราะตรงนั้นมันจะเป็นคอร์ดบอลคอร์ดกินข้าวที่เราแบบเฮฮาคึกคืนเลยอ่ะมันอาจจะไม่เหมาะกับการที่แบบเรานั่งทำอะไรแล้วหันไปมองตรงนั้นนะใช่แต่คอร์ดนั้นก็เลยทำเป็นผนังด้านนั้นทึบเป็นหลักซึ่งมันก็ดีเพราะมันเป็นคอร์ดกิจกรรมพอด้านหลังมันทึบมันจะเป็นแบ็กกราวด์ให้กับกิจกรรมครับผมโอเคฮะจากตรงนี้นี่ก็คือในส่วนของชั้นแรกของห้องสมุดเรานะครับเดี๋ยวให้พี่ตี้พาขึ้นไปดูชั้นที่2ต่อครับโอเคครับผมโอ้ขึ้นมานี่เห็นหนังสือแล้วครับพี่ใช่ก็ตอนนี้ก็เป็นชั้นที่เริ่มมีหนังสือแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บรรลักษ์ลงทะเบียนอะไรตรงนี้ลงทะเบียนเราจะได้บัตรอย่างนี้มานะครับอย่างนี้มาแล้วก็ผ่านตรงนี้เข้าไปโอเคครับตรงนี้ก็คือในส่วนของชั้นที่2นะครับชั้นนี้ก็ได้เห็นหนังสือแล้วครับพี่ตี้ครับแต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คืออย่างถ้าย้อนไปเป็นห้องสมุดในภาพจำของเราพี่ก็จะเป็นชั้นแล้วเราก็จะแอบเข้าไปนะพี่อย่างบางทีเขาถ่ายMV กันก็ไปแอบมองกันตามช่องอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วมันก็จะมีตัวเลขที่บอกหมวดซึ่งมันก็จะเป็นระบบแบบดิวอี้อะไรผมเคยได้ยินมาเหมือนกัน100ศาสนาปรัชญาไม่รู้ผมจำผิดหรือเปล่านะฮะแต่ที่นี่เนี่ยมันเรียงแบบนั้นหรือเปล่าทำไมผมขึ้นมานี่ถือว่าเป็นชั้นแรกเริ่มต้นเลยแต่มันเริ่มที่725 726 727อะไรเงี้ยแล้ว100 200อะไรมันไปอยู่ตรงไหนครับมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือเราใช้ระบบ DUE นี่แหละครับก็มันก็จะเป็น0 ถึง 900แต่ว่าด้วยความที่ห้องสมุดของเราเป็นห้องสมุดเฉพาะทางเราจะมีหนังสือที่เราเน้นเลยก็คือหมวด700มันก็คือจะหมวดศิลปะแล้วก็ภายในหมวด700มันจะมีหมวด720ซึ่งเป็นหมวดสถาปัตย์ซึ่ง720หมวดสถาปัตย์เนี่ยเรามีปริมาณหนังสือครึ่งนึงเลยของหนังสือทั้งหมดในห้องสมุดเราทีเนี้ยวิธีการจัดเรียงเราใช้ระบบ DUE แต่ว่าวิธีการพรีเซนต์หนังสือเนี่ยเราอยากให้ความเป็นหนังสือเล่มความเป็นฟิสิกอลหนังสือมันมีความสำคัญอย่างที่เล่าไปแล้วว่ามันมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกับของในโลกออนไลน์แล้วเราอยากให้คนได้หยิบจับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาหนังสือไปอยู่ในสแต็กซอกแต่เราอยากเห็นสันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่เราอยากที่จะเอาชั้นหนังสือมาคลี่ห่อหุ้มสเปซเราแล้วก็จะมีส่วนที่เอาปกหันออกเพื่อให้คนเนี่ยไปเห็นแบบบางทีเราอาจจะไม่ได้เสิร์ชมาว่าเราจะเอาเล่มเนี้ยแล้วเราก็เห็นแล้วอยากไปหยิบได้ค้นพบอะไรใหม่ๆในห้องสมุดของเราอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการจัดบล็อกกิ้งของโซนนิ่งของหนังสือเนี่ยมันก็จะเข้ามามีความสำคัญพอเราเข้ามาในห้องสมุดปุ๊บมันจะเจอไดอะแกรมก่อนว่าหมวดบล็อกหลักมันอยู่ที่ไหนโดยที่เราเอาหนังสือที่สำคัญเป็นหมวดพระเอกมาอยู่ในสเปซหลักอย่างเช่นเข้ามาถึงปุ๊บชั้นเนี่ยทั้งชั้นจะเป็น720หมวดสถาปัตย์อยู่ทั้งหมดเลยก็เราพอเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอหมวดสถาปัตย์อยู่ชั้นนี้720ทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเรียงเลขไปแล้วก็จะหา
เราจะคีย์มาแล้วเดินหาเลข ก็ได้ ก็ได้ หรือเราจะเดินเบราว์แล้วก็อยากหยิบเล่มไหนก็หยิบก็ได้ แล้วก็พอขึ้นไปชั้นข้างบนหมวด700ครับ ทั้งหลายที่เหลือซึ่งก็เป็นหมวดออกแบบศิลปะทั้งหลายเนี่ยก็สำคัญอยู่มันก็จะห่อหุ้มสเปซหลักของชั้นถัดไปส่วนหมวดที่เป็นหมวดซัพพอร์ตซึ่งเราก็มีหนังสือพวกนั้นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นศาสนาปรัชญาภาษาศาสตร์หรือหมวดวิศวกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหนังสือพวกนั้นเหมือนกันก็จะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรองลงไปเช่นอยู่ใต้เมซซานีนแต่ว่าถ้าเราจะหาเดี๋ยวคีย์มาปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อบล็อกที่เป็นหมวดซัพพอร์ตมันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะเป็นมีก้อนหลักๆแล้วก็เดินไล่เลขในแต่ละก้อนครับจริงๆมันก็คือเพราะว่าจำนวนหนังสือของหมวดเนี้ยเพราะมันมีเยอะถ้าสมมติว่าเราไม่หาที่ลงให้ดีๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ชั้นนี้ได้นิดนึงแล้วก็ต้องไปหาชั้นอื่นใช่จะไม่สะดวกมันต้องดูวัตถุประสงค์ของห้องสมุดครับแต่ก็อย่างที่พี่บอกพอมันเป็นเฉพาะทางแล้วมันก็มีความชัดเจนแล้วก็ถ้าใครที่มาก็แนะนำให้ดูไดอะแกรมแล้วก็จะสามารถหาได้โดยง่ายเลยนะครับง่ายมากครับผมทีนี้ผมเห็นว่าจริงๆแล้วห้องสมุดแห่งนี้เนี่ยทีมออกแบบไม่ได้มีแค่พี่ตี้คนเดียวค่ะเรามี4 คนครับผมซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำให้คุยกับหัวหน้าทีมออกแบบของเราคุณโบชัยพัฒน์น้องโบนี่เป็นรุ่นน้องผมเองฮะค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหาโบก่อนว่าโบอยู่ที่ไหนโอเคครับอยู่72อะไรก็ไม่รู้นะพี่นะโอเคครับเดี๋ยวไปหาโบก่อนครับโอเคเดี๋ยวผมมาเจอพี่ตี้อีกครั้งนึงนะครับค่ะครับผมโอเคตอนนี้ก็มาอยู่กับอีกหนึ่งนักออกแบบนะครับซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์อาร์คิเต็กเลยครับน้องโบชัยพัฒน์มีระเสนครับสวัสดีครับโบครับไม่ได้เจอโบนานเลยก็ต้องถามโบแบบนี้ก่อนว่าในการออกแบบห้องสมุดเนี่ยคือพี่อยากลงดีเทลเรื่องของชั้นดิสเพลย์ในการวางเพราะเมื่อกี้ก็มีคุยกับพี่ตี้คร่าวๆว่าแบบมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราเห็นนะมันจะเป็นช่องแบบว่าที่แบบแอบเข้าไปเป็นแถวเรียงกันแต่อันเนี้ยพี่ตี้เขาบอกหุ้มเราไว้เลยแล้วก็วิธีการเรียงเนี่ยมันเหมือนแบบมีลูกเล่นแบบเฉียงๆหน่อยอะไรอย่างนี้ในแง่ของการออกแบบคอนเซปต์แนวความคิดมันเป็นยังไงฮะจริงแรกเริ่มเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มคุยกับน้องๆเรารู้ว่าแบบน้องๆยุคปัจจุบันเนี่ยคือเขาอาจจะเข้ามาทำงานเป็นหลักคือเป็น co-working space เป็นหลักแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะเหมือนสร้างความน่าสนใจให้หนังสือให้เขามาหยิบหนังสืออ่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยหันปกออกมาเหมือนร้านขายหนังสือครับคือถ้าห้องสมุดเราจะหันสันใช่ไหมครับแต่พอเราเริ่มเห็นปกหนังสือเฉพาะปกหนังสืองานดีไซน์มันจะสวยเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะแค่เข้ามานั่งทำงานแต่บังเอิญเห็นหนังสือเล่มนั้นปกอะไรสวยจังเราเริ่มเดินเข้าไปเริ่มหยิบออกมาอ่านนะครับก็เหมือนกับเป็นการสร้างความอยากอ่านหนังสือให้กับน้องๆด้วยแล้วก็จริงๆเราจะเปิดใช้ไปสักเทอมนึงครับก็คุยกับบรรณารักษ์แล้วก็รู้สึกว่าบรรณารักษ์เล่าให้ฟังว่าหนังสือที่ถูกยืมออกไปมากที่สุดก็คือหนังสือเล่มที่โชว์ปกออกมาอันนี้ก็คือเหมือนมีผลฟีดแบ็กจริงๆให้เห็นเลยนะในเรื่องของการดีไซน์ตู้หนังสือจริงๆก็ต้องบอกว่าตู้หนังสือในห้องสมุดมันเป็นเหมือนเอลิเมนต์หลักของงานออกแบบอันนี้ทีนี้ทำไงให้เขามีคาแรคเตอร์น่าสนใจแต่ในขณะเดียวกันเขาต้องซิมเพิลนะเขาต้องง่ายก็คือเขาต้องสร้างง่ายเขาต้องใช้งานง่ายด้วยเราก็นึกถึงว่าถ้าเราเป็นตู้หนังสือไม้ธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าเราจับเขาเนี่ยมาบิดข้างครับพอหันข้างเข้าหากันปุ๊บมันเกิดคาแรคเตอร์นึงก็คือพวกเส้นซิกแซกเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็มาทำให้มุมมองด้านซ้ายและด้านขวาของตู้หนังสือเนี่ยต่างกันไปเลยคือด้านนึงไม่เห็นหนังสือเลยอีกด้านนึงเราจะเห็นแต่หนังสือแล้วก็พอเราเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับเราก็เลยมีโอกาสที่เราจะใส่ไลติ้งเข้าไปในสันของตู้หนังสือทำให้หนังสือที่ห้อมล้อมเราอยู่เนี่ยเหมือนกับเน้นความสำคัญของเขาขึ้นมาอีกให้เหมือนกับให้เขาโกรว์ขึ้นมาแบบน่าสนใจเป็นกลายว่าหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของห้องสมุดนี้ครับอย่างนี้พอเรามองเป็นตีบเข้าไปเราก็จะเห็นว่ามันมีเป็นเส้นไฟเรียงๆกันไปแบบนี้นะแล้วก็พออีกด้านนึงเนี่ยครับที่พอไม่เห็นหนังสือเราเห็นแต่ด้านทึบเนี่ยครับเราก็เลยเป็นพื้นที่ที่เราจะเอาไว้ใส่ชื่อของแต่ละตู้แล้วเวลาเราจะเดิน browse หมายถึงว่าไม่ได้คีย์มาหรอกแต่เราแค่เดินดูแล้วก็สามารถรู้คร่าวๆได้ว่าตู้นี้เกี่ยวกับอะไรเช่นตู้นี้เป็น commercial ตู้นี้เป็น transportation ครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่หลังจากที่เราเห็นการใช้งานของห้องสมุดมาส่วนใหญ่เนี่ย
เบอร์ของชั้นแต่ละชั้นนะครับจะถูกเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโดยปกติคือบรรณารักษ์ควรจะทำเองได้ง่ายเช่นปริ้นออกมาแปะอะไรเงี้ยแต่ที่คิดว่าถ้าให้ง่ายขึ้นอีกทำยังไงได้บ้างแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องเกิดการแบบปริ้นเปลี่ยนตลอดเวลาเราก็เลยนึกถึงแม่เหล็กติดตู้เย็นนะครับพี่ที่ว่ามันถือว่ามันเหมือนคล้ายๆเป็นสแครบเบิลออกมาได้ด้วยใช่ก็คือเราอยากจะเปลี่ยนเป็น 2.3 เพราะบางทีเวลาเรามีหนังสือใหม่แล้วต้องเพิ่มเลขเข้าไปเนี่ยครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนไอ้พวกนี้ได้ตลอดเวลาเลยโดยที่เราไม่ต้องมาแปะกาวแปะสกอตเทปใหม่ละโอ้สะดวกขึ้นเยอะมากเลยนะอันนี้คือตู้เล็กแต่ถ้าตู้ใหญ่อยากจะเปลี่ยนทั้งตู้ก็ได้ก็คือเราก็แกะออกมาทั้งอันนี่แกะมาได้ทั้งอันครับแผ่นยาวแบบนี้เลยนะว่าบางทีอาจจะอยากเปลี่ยนทั้งหมวดนี้ไปเป็นอีกตู้นึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องสั่งทำใหม่แล้วก็แค่แกะแม่เหล็กนี้ย้ายเท่านั้นเองก็ถือว่ามีการคิดเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อทำให้มันสามารถแบบว่าจัดการได้ง่ายครับแล้วก็นอกจากตรงหนังสือแล้วนะครับมันก็จะมีส่วนของนี้เป็นนิตยสารซึ่งอันนี้เราก็อยากจะดิสเพลย์เขาให้ต่างจากหนังสือเพราะว่านิตยสารเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยากจะให้เหมือนกับว่าทุกครั้งที่เข้ามาจะเห็นนิตยสารใหม่ๆนี่เห็นอยู่ตรงโครงเหล็กนี่เลยใช่ไหมฮะครับเก๋มากเลยนะนี้รูปแบบของมันเนี่ยคือเราออกแบบเป็นช่องไว้แล้วก็หยิบออกมาจากด้านข้างแบบนี้ได้ครับโอ้เก๋มากเลยฮะคือนิตยสารเนี่ยเป็นของที่ต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็จะต้องเป็นของที่เหมือนกับว่ามันอิชชูใหม่ออกมาละทุกคนต้องได้เห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเอาไว้ตรงที่ทุกคนเห็นได้ชัดก็คือไว้ตรงกลางเลยเนี่ยน่าจะแบบว่าน่าสนใจที่สุดแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากใช้ประโยชน์จากการที่เรามีโครงเหล็กอันนี้ครับในแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ต่างกันไปที่เมื่อกี้เห็นชั้นล่างมันก็เป็น exhibition ใช่ไหมครับพอชั้นเนี้ยโครงเหล็กเนี่ยก็จะทำหน้าที่เนี่ยแหละเป็นแผงโชว์นิตยสารของเราไปด้วยโดยที่แบบเราก็แค่ติดเข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็ใส่ก็ถือว่ามันมีลูกเล่นในการดิสเพลย์ที่หลากหลายมากเลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยคือฟังก์ชันมันอ่ะใช้งานสะดวกจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือที่เป็น new arrival เป็นหนังสือใหม่ซึ่งอันนี้ก็อยากให้เขามีความน่าสนใจกว่าเพื่อนอีกเพราะว่าเหมือนกับเขาเพิ่งเข้ามาทุกคนอยากจะต้องแบบเห็นเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งตรงนู้นโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอันนี้มาถึงอีกมุมนึงครับซึ่งน้องโบบอกว่ามันเป็นแบบหนังสือ New Arrival หรือเพิ่งมาใหม่วิธีการดิสเพลย์มันเป็นยังไงครับก็ต้องเล่าว่าจริงๆหนังสือห้องสมุดเราครับโดยเฉพาะหนังสือดีไซน์เนี่ยชอบมีไซส์ประหลาดบางคนแบบมายาวบางคนแบบมาสูงบางคนเล่มเล็กเล่มใหญ่ซึ่งมันก็ยากที่จะจัดการกับมันนะครับก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะทำแผงโชว์ที่เป็นแบบ flexible เลยได้ไหมเช่นสมมติว่าโอเคเล่มนี้เล่มกลางเราเปิดออกมา3อันใช่ไหมครับถ้าเล่มใหญ่กว่านี้เช่นเป็นเล่มใหญ่มากแล้วก็อาจจะเปิดสมมุตินะครับเป็น4อันแล้วก็วางได้เป็น4อันถ้าเล่มใหญ่กว่านี้อีกเราก็เปิดออกมาอีกหรือว่าถ้าเป็นเล่มเล็กเราอาจจะเปิดเหลือแค่2อันแล้วเราก็วางได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็สามารถจัดเลเยอร์อะไรก็ได้ให้กับตรงนี้โอ้เก๋มากเลยคือถ้าให้ดูดีเทลเนี่ยมันเป็นเหมือนตะขอนะครับที่เราสามารถทิ้งมันลงมาได้แล้วก็โอ้จริงๆหนังสือดีไซน์เนี่ยบางทีเจอเล่มแบบแนวนอนก็มีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็น1ไอเดียที่เก๋มากถ้าเกิดใครอยากจะทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเอาไอเดียนี้ไปใช้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือส่วนของชั้นที่2เดี๋ยวเราจะให้โบพาขึ้นไปดูชั้นที่3ครับซึ่งก็ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษกว่านี้เพราะว่าจากที่คุยกับพี่ตี้เขาบอกว่ามันรองรับกิจกรรมหลากหลายเลยได้ครับโอเคครับขึ้นไปดูกันพอเราขึ้นมาถึงก็จะเจอพื้นที่บริเวณใต้ชั้นลอยก่อนซึ่งจริงๆชั้นลอยนี่เป็นชั้นลอยเดิมของห้องสมุดเก่าที่มีอยู่แล้วแล้วก็บริเวณนี้พอเราขึ้นมาเจอด้วยความที่เรามีพื้นที่ไม่สูงมากครับทำให้เวลาถ้าเราตั้งเป็นโต๊ะอ่านหนังสืออาจจะทำให้มันอึดอัดไปเราก็เลยเปลี่ยนบริเวณนี้เป็นโซฟาซึ่งโซฟาก็ดีตรงที่เราก็ได้มีพื้นที่เปลี่ยนอิริยาบถให้กับน้องๆด้วยครับรูปแบบของการนั่งอ่านด้วยนะก็เป็นอีกฟีลนึงครับอาจจะไม่อยากนั่งจริงจังเราอาจจะอยากเป็นนั่งเปิดหนังสือรูปดูอาจจะนั่งเหยียดขาแล้วก็เปิดดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับโอเคจากตรงนี้ชั้นนี้เนี่ยมีสเปซอะไรพิเศษอีกไหมครับเพราะว่าเราเห็นชั้นลอยเดิมที่มีอยู่ครับเราก็เลยต่ออัฐจันทร์ขึ้นไปบนชั้นลอยเดิมเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอัฐจันทร์เลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับจากมุมเมื่อกี้ที่เรามาเนี่ยโอ้มันดู
เตี้ยๆเนี่ยฝ้าเพดานพอมาตรงนี้นี่โอ้โหมันระเบิดออกเลยแล้วก็หลายคนอาจจะงงว่านี่ยังอยู่ห้องสมุดสถาปัตย์อยู่หรือเปล่าครับเพราะอยู่ดีมันกลายเป็นมีออดิทอเรียมแบบนี้เกิดขึ้นมา ครับทำไมเราถึงมีสเปซแบบนี้ขึ้นมาได้เหมือนที่พี่ตี้เล่าไปตอนต้นนะครับว่าจริงๆแล้วอินสปิเรชันมันมาได้จากหลายอย่างคือไม่ใช่แค่จากหนังสือแล้วตอนนี้เรากลายว่าเรามีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับอาร์คิเทคเจอร์หรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับอาร์ตอื่นๆก็อินสไปร์เราได้เพราะนั้นเราก็อยากให้มีพื้นที่ในการฉายภาพยนตร์รวมถึง informal lecture ต่างๆที่อาจจะแบบไม่อยากนั่งเป็นโต๊ะเรียนละแต่อยากจะแบบว่ามีสปีกเกอร์มาพูดแคชชวลหน่อยก็อาจจะมาใช้พื้นที่นี้เพราะนั้นพื้นที่นี้จะกลายเป็นเหมือนออดิทอเรียมสำหรับ informal lecture สำหรับดูหนังแล้วก็แม้กระทั่งแบบพรีเซนต์งานตอนปลายปีก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้เหมือนกันครับแต่อย่างหนึ่งที่พี่สงสัยนิดนึงก็คือเนี่ยจอมันอยู่ตรงนี้นะครับลักษณะของการนั่งเนี่ยมันเหมือนมันบิดแกนนิดนึงนะเหมือนเราจะไม่ได้นั่งกันแบบตรงๆอันนี้ก็เฉียงตรงนี้แนวการนั่งมันก็เฉียงไปเหมือนกันอันนี้มันเป็นเรื่องของพื้นที่มาทำไมผังมันถึงออกมาเป็นแบบนี้จริงเป็นเรื่องของพื้นที่ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งตรงนะครับพื้นที่บริเวณนี้เราเหลือสั้นมากพอสั้นมากทำให้เหมือนกับมุมมองของเรามันกระชั้นเกินไปสำหรับการแบบดูจอขนาดใหญ่ครับทีนี้พอเราบิดเอียงปุ๊บโอเคเราได้พื้นที่บริเวณนี้มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเราได้คาแรคเตอร์ใหม่ของการที่เรานั่งแล้วมันไม่เท่ากับเพื่อนนะครับมันก็ได้เกิดเป็นอีกคาแรคเตอร์นึงแล้วก็ชั้นนี้เราอยากให้เขาต่างจากชั้นข้างล่างแล้วคืออยากให้เขามีความรีแลกซ์ขึ้นเราก็เลยใช้พวกสีสันเนี่ยเข้ามาช่วยครับอย่างเช่นสีเหลืองสีส้มเนี่ยให้มันแล้วก็โต๊ะต่างๆก็จะมีความเตี้ยลงเหมือนกับเราเริ่มนั่งรีแลกซ์ขึ้นแล้วครับคือต้องบอกว่าการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศจริงนะฝ้าเพดานด้านบนเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นแผนที่ภายใต้แผนที่ที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็นแผนที่ของอะไรและทำไมถึงต้องเป็นแผนที่ตรงนี้เลยครับพี่มองพี่ก็ยังไม่เห็นไม่ชัดเหมือนกันนะก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปว่าเมื่อตุลาคมเมื่อ2ปีที่แล้วซึ่งเป็นตอนที่เราเริ่มออกแบบห้องสมุดที่นี่นะครับเป็นพระราชพิธีของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ทางคณะเองและทางพี่เสริมสินผู้บริจาคเองเนี่ยอยากให้มีที่ระลึกถึงในหลวงผ่านพระราชกรณียกิจที่ในหลวงทำโดยเฉพาะเกินครึ่งเนี่ยเป็นงานเกี่ยวข้องกับการวางผังผ้าการวางผังเมืองการจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมซึ่งจะว่าไปเป็นศาสตร์หนึ่งของสถาปัตยกรรมเหมือนกันนะครับอีกเรื่องนึงคือภาพจำที่เราเห็นในหลวงคือในหลวงจะถือแผนที่ตลอดเวลานะครับเป็นแผนที่ที่พระองค์ท่านทำเองเนี่ยเราเรียกว่าภาพแผนที่แล้วก็ภาพโครงการพระราชกรณียกิจต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะถูกผ่านอินโฟกราฟิกบนซีลิ่งนี้ครับก็เหมือนกับเป็นที่ระลึกให้กับท่านครับครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการออกแบบนะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับในส่วนของชั้นนี้เนี่ยนอกจากบริเวณตรงนี้แล้วยังมีอีกจุดนึงก็คือส่วนของ Quiet Zone ที่พี่แอบเห็นอยู่พี่จะไปเจอกับพี่ตี้ที่นั่นนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณน้องโบมากที่วันนี้มาพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณมากนะครับจากมุมออดิทอเรียมเมื่อกี้ครับเราเดินผ่านอุโมงค์มานะพี่แล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกมันเป็นเหมือนเขาวงกตแล้วก็จริงตอนที่ผมดูในเว็บอะรู้สึกชอบมุมนี้มากแล้วก็อยากมาเห็นว่าของจริงเป็นยังไงฮะทำไมถึงมีการออกแบบให้เป็นลักษณะแบบนี้ฮะแล้วเท่าที่ผมเห็นมันเหมือนสูงขึ้นไปด้วยนะพี่ใช่จริงๆอะอยากให้เป็นที่ที่คนมานั่งอ่านหนังสือเงียบๆเนาะไอเดียมันมาจากคิวบิเคิลทั่วๆไปที่เราเห็นในห้องสมุดเนาะคือเมื่อก่อนไปหอการก็จะมีเป็นข้ออย่างนี้นะพี่ที่เข้าไปอ่านแต่ทีเนี้ยเราอยากที่จะคิดถึงเรื่องข้อนี้ขึ้นไปอีกเพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาเป็นข้อแต่บางทีปกติข้อเขาก็เรียงคนก็ยังเดินผ่านเราข้างๆอยู่ก็ยังรู้สึกถูกรบกวนได้อยู่ใช่เราก็เลยพยายามที่จะหาวิธีจัดเรียงใหม่ก็เลยมาเรียงเป็นเขาวงกตนี่แหละทำให้ circulation หลักหรือทางเดินหลักเนี่ยมันอยู่รอบนอกแต่ถ้าเรานั่งอยู่ข้างในแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยมีคนผ่านเรามันจะผ่านแค่ 2-3 คนที่จะไปที่นั่งเขาเท่านั้นเองมันก็เลยเป็นวิธีการจัดเรียงที่ทำให้เราได้ privacy มากยิ่งขึ้นไปอีกแล้วการที่เราเห็นเนี่ยคอกมันค่อยๆสูงขึ้นนะเป็นเพราะว่าเราอยากให้มันมีหลายๆระดับของความ privacy ที่พอตรงที่เราเข้ามาถึงเราก็ยังไม่อยากให้มันหุยเข้ามาเจอข้อสูงเราก็เลยให้ข้างล่างต่ำก่อนแล้วเราปาดจากมุมเนี่ยค่อยๆไล่ขึ้นไปแล้วก็ใส่reflective ceiling ก็จะทำให้เราเห็นแปลนของตัวลาบิลิน
จริงๆด้านบนก็ถือว่ามันก็เป็นส่วนที่ทำให้สเปซนี้มันดูน่าสนใจขึ้นนะพี่แล้วก็ผมก็ไม่รู้คิดเองว่าถ้าผมมีโอกาสได้ใช้ตรงเนี้ยผมก็อาจจะมองหาเพื่อนจากตรงนี้ได้นะพี่ มองหา แต่ ได้ ว่าอยู่ตรงไหนวะ ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ครับเก๋มากเลยแล้วก็อย่างไอ้ตรงส่วนวัสดุที่กั้นนี่ทำไมมันถึงมีแสงขึ้นมาได้พี่เราซ่อนไฟไว้ข้างใต้ใช่ไหม ใช่ ฮะ ไฟน่าจะอยู่ข้างใต้สันข้างล่าง แล้วก็ อ๋อ ให้มันเรืองแสงนิดๆเพื่อที่จะเน้นความเป็นลาบิลินของมัน แล้วก็พอเรืองขึ้นมาแล้วด้วยสันที่เราขัดให้ขุ่นนิดนึงอ่ะมันจะปิ้งขึ้นมาเป็นสันเห็นเป็นเส้นขึ้นมา เหมือนกับเรามี privacy แหละ แต่ว่าไม่อึดอัดจนเกินไป ครับห้องนี้ถือว่ามีความแตกต่างจากบริเวณอื่นตรงที่ว่ามันมีสีนะพี่ ค่ะ สีออกเป็นแบบเหมือนเขียวๆน้ำทะเลหน่อยอะไรอย่างนี้ จากที่อื่นจะเป็นเทาๆดำๆทำไมห้องนี้ถึงให้สีนี้กับเขาครับ แต่ต้องเล่าว่าจริงๆมันมีประวัติศาสตร์อยู่ ก็ เพราะจริงๆคณะเรานี่สีคณะคือสีน้ำตาลเหลืองนะพี่ ถูกแต่ว่าหน้าคณะเราห้องเนี้ยอยู่ยอดสุดของตึกกลางตึกเก่าที่สุดของคณะตึกที่ข้างล่างเนี่ยเราเห็นประตูเขียว3คู่ค่ะแล้วมีโถงอาจารย์นาฏโพธิประสาทประตูสีเขียว3คู่ข้างล่างเหมือนมันเป็นภาพจำของคณะเราเนอะแล้วเราก็เลยคิดว่าอยากที่จะเชื่อมโยงประวัติศาสตร์เพราะว่าอันเนี้ยอยู่เหนือตรงนั้นก็เลยเอาสีเขียวของประตูมาใช้เป็นสีของห้องโอเคเลยครับก็ถือว่ามีการเชื่อมโยงกันนะครับไปถึงประวัติศาสตร์ด้วยครับทีนี้หลังจากที่ได้ดูห้องสมุดนี้จนครบแล้วก็มีประเด็นอีกสัก2-3ข้อที่อยากจะถามพี่ตี้นะฮะที่นี่เนี่ยเรารู้สึกเหมือนว่าการเอาหนังสือแผ่ไปอยู่โดยรอบแทนที่จะเอามาวางให้เต็มเลยอ่ะเราใช้พื้นที่แบบเปลืองไปไหมกับการที่แบบให้คนมาทำกิจกรรมตรงกลางอะไรเงี้ยแต่พอดีผมมีโอกาสได้ไปอ่านที่พี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วมีคำหนึ่งที่พี่บอกว่าพี่เนี่ยแทนที่หนังสือด้วยผู้คนแล้วผมรู้สึกว่าโหมันเป็นแนวคิดที่เจ๋งมากอยากให้พี่อธิบายแนวคิดนี้ให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมเราถึงเลือกแทนที่หนังสือด้วยคนแล้วคนมีความสำคัญกว่าหนังสือยังไงครับจริงๆก็อย่างที่กลับไปที่ความคิดหลักที่เราอยากที่จะให้พื้นที่นี้คืออะไรมันไม่ใช่แค่ที่เก็บหนังสือแต่ว่าเป็นที่ของคนเป็นที่ที่เราอยากให้คนได้มาใช้แล้วก็ได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากรีซอสหลายๆอย่างมีทั้งหนังสือมีทั้งหนังมีทั้งเอ็กซิบิชันหลายๆอย่างคนเนี่ยมันเป็นหัวใจแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าหนังสืออ่ะไม่ได้ลดลงมันอาจจะเป็นวิธีการออกแบบที่เราเคลียร์พื้นที่ให้มันรู้สึกโปร่งโล่งและรู้สึกถึงความโล่งและมีพื้นที่ตรงกลางแต่ว่าจำนวนหนังสือเนี่ยจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ 26,000 เล่มซึ่งเวลาเราเอาหนังสือมาเรียงเป็นสแต็กอะค่ะสเปซที่หายไปอะคือสเปซที่เป็นทางเดินระหว่างสแต็กโอ้พอพี่พูดอย่างนี้แล้วเคลียร์มากเลยครับใช่พอเอามาห่อสเปซอะคือสเปซที่เราจะไปหยิบหนังสือมันใช้ได้ด้วยใช่ครับจริงๆพอพูดแบบนี้แล้วชัดเจนมากๆเลยนะฮะอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะถามก็คือพี่คิดว่าทำไมห้องสมุดแห่งนี้ถึงได้รับรางวัลนะแล้วก็ในมุมของการที่เป็นคนออกแบบเรารู้สึกยังไงบ้างเมื่อพองานนี้มันเสร็จออกมาแล้วครับก็จริงๆพี่ก็ไม่แน่ใจว่ากรรมการคิดยังไงนะคะแต่ว่าพี่คิดว่าสิ่งที่มันปรากฏออกมาก็คือการที่เราเกิดการผสมผสานของการใช้สอยที่เราคิดว่ามันเหมาะกับการใช้ห้องสมุดในปัจจุบันขึ้นมาเสร็จแล้วมันปรากฏร่างออกมาใน physical space แล้วก็น่าจะทำให้คนที่ตัดสินมองเห็นถึงความใหม่ของมันในเรื่องนั้นก็เราดีใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าภูมิใจกว่านั้นนะก็คือการที่ทำให้คนในต่างประเทศคนต่างชาติได้เห็นว่าประเทศไทยเรามีอย่างนี้นะหรือว่าคณะสถาปัตย์ที่จุฬานะที่ในประเทศไทยอ่ะเราก็ทัดเทียมกับนานาชาติครับผมรู้สึกว่าห้องสมุดนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับห้องสมุดอื่นๆในประเทศเราได้นะพี่ในการที่เกิดมีใครอยากจะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ด้วยความที่อย่างที่พี่บอกที่ผมรู้สึกว่ามันเวิร์กที่สุดเลยคือการคิดฟังก์ชันใหม่ๆที่มันตอบกับไลฟ์สไตล์ของผู้คนที่เปลี่ยนไปจริงๆอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็ทำให้เราได้เห็น1ห้องสมุดที่มันเปลี่ยนรูปแบบไปหมดเลยเจ๋งมากๆฮะแล้วก็อิจฉาน้องมากๆว่าทำไมเราถึงไม่เกิดมาในยุคนี้ขอบคุณพี่ตี้มากเลยนะครับที่วันนี้พามาชมห้องสมุดคณะสถาปัตย์ครับยินดีค่ะขอบคุณมากครับดีค่ะ
งจากที่ได้ดูห้องสมุดคณะสถาปัตย์จุฬาไปนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะมีคำถามว่างบประมาณถึง90ล้านบาทเนี่ยมันคุ้มค่าไหมกับการที่เราได้มาซึ่งห้องสมุด1แห่งเท่านั้นนะครับแต่ผมคิดว่าการที่ห้องสมุดแห่งนี้ได้รางวัลระดับโลกจากนิวยอร์กน่าจะเป็นการการันตีถึงความเป็นสถาปัตยกรรมที่ดีนะครับซึ่งห้องสมุดแห่งนี้เนี่ยได้สร้าง Creative Incubator หรือว่าแหล่งบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ครับนอกจากนั้นยังทำให้เกิด Space รูปแบบใหม่ๆยังมีการเปลี่ยนนิยามใหม่ๆของห้องสมุดแบบเดิมๆและที่สำคัญผมว่ามันทำให้เกิดความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกันของผู้คนในคณะซึ่งนี่แหละฮะมันคือการที่ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันมีการส่งต่อมีการบ่มเพาะแล้วก็พัฒนาขึ้นเป็นมูลค่าที่ผมต้องบอกเลยว่ามันประเมินค่าไม่ได้เลยครับและนี่ก็คือ1สถาปัตยกรรมที่ดีที่ผมพามาชมในวันนี้นะครับกับดีไซน์ฟันเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับไปแล้วครับ